อีซูซูFR 210ครับกำลังติดลมตัวนี้ก็ M9540ครับตู้แอร์อยู่กับงานปรับถมดินครับขึ้นได้สบายครับช่วงนี้เป็นหวัดไม่ก็สบายครับเลยไม่ก็ได้มาถ่ายคลิปงานปรับถมลูกที่ครับ
แล้วก็ซูมิโตโม SS 120 ครับกำลังกดล่องอยู่ล่องปาล์มขอไปด้วยครับว่าเสียงแอบเสียงแห้งครับเพราะช่วงนี้เราเป็นหวัดไม่สบายอยู่เวลาเที่ยงพอดีครับตอนนี้ช่องท่องเที่ยวจากคนท่องเที่ยวจากคนเห็นได้เลยนะไม่ภาษาไทยเลยเที่ยวจากคนฮะมีเพื่อตัดเปิดช่องดูก่อนก็ได้ยูทูบอ่ะใช่ขอบคุณมากทำนานแล้วเหรอแค่เดียวช่วงนี้ก็อากาศร้อนครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปช่วงนี้ก็บอกว่าเป็นหวัดอยู่เหมือนกันครับช่วงนี้มีรถได้เสียวอยู่ตลอดครับ M9540 ครับเมื่อกี้ก็ FRR 210ก็ติดลมไปช่วงนี้ก็วิ่งเยอะครับหน้าร้อนอยู่พอดีครับเดี๋ยวบอกทีมงานว่าจะพาไปดูการกดสะโกเบโก้ SK 200ครับร้อนมากครับร้อนมาก ก็ขอบคุณฝากขอบคุณไปยังทีมงานทุกคนครับสนับสนุนช่องโดยเจอกับงานขุดสระงานสุดสระกดเด่นครับผมพื้นที่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยครับมาเจอโกเบโก้ SK 200 รุ่น 10งานกุศล
100 กว่าแรง155 แรงม้ารุ่น10เบโก้ SK 200รุ่น10 SM ถือว่าได้แจ๋วมากครับ สวยมากครับ งานสนุกเจอข้างล่างก็เจอดินดานครับ มีตาน้ำมีอะไรด้วย ใช้เครื่องยนต์ฮีโน่ J05E G ครับประมาณ155 แรงม้าตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นตัว Gen 10ดินดานดินหินครับแข็งปกฮีโน่500 Dominator ครับ FC9Jส่วนนู้นก็เป็นซูมิโตโม SS 1210ครับกำลังขุดร่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมแล้วก็ฝากขอบคุณไปยังทีมงานวิ่งดินวิ่งดำทีมงานรถแมคโครทีมงาน
กุศาครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะช่วงนี้เป็นหวัดอยู่ครับพาไปครับพาไปดูใกล้ๆดีกว่าลึกก็ประมาณน่าจะเจองานกุศะเจอดินดานงัดสู้ครับSK 200เจอของแข็งเข้าให้อากาศร้อนๆก็สายแบกก็วิ่งกันคนตลบครับ
ลูกหินเป็นอะไรด้วยครับน่าจะมีตาน้ำด้วยมีตาน้ำด้วยครับน้ำออกแข็งเป็นลานเป็นหินอะไรด้วยเจอของแข็งแล้วครับร้อนมากช่วงเวลาเกือบเที่ยงพอดีครับฮีโน่2อีซูซุ1ครับกับทีมงาน6ล้อสายแบกพิกัดหน้างานก็อยู่ที่สายพระพุทธบาทครับสายพระพุทธบาทไปพอดตำบลตรงนี้น่าจะติดเท่าแท้เจอบุ้งกีขุดหินขุดอะไรก็มีสะเทือนอยู่เหมือนกันครับหาบุ้งกีเสริมเหล็กเสริมอะไรแล้วก็มีสะเทือนอยู่เหมือนกันครับ155 แรงม้า SK 200รุ่น10ครับใช้เครื่องยนต์ฮีโน่ J05EG
ท่องเที่ยวจากคนก็เพิ่งมาจะรีวิวครับกับรุ่นนี้ SK จะเที่ยงแล้วรู้สึกว่าจะปักเที่ยงกันหรือเปล่าครับเที่ยงพอดีครับตอนนี้ดินดานเจอกับหินแล้วครับที่เป็นก้อนๆนี่ก็เป็นพวกหินพวกเศษหินก้อนหินเลยครับฝากขอบคุณมายังทีมงานอีกครั้งครับผมที่ให้ถ่ายคลิปในวันนี้Isuzu FRR 1210ครับ10 ล้อเมื่อกี้ที่บอกว่าติดลมแต่ว่าช่วยตัวเองได้ดันตัวเองขึ้นมาได้ครับลากตัวเองขึ้นมาได้
ตักครับตักตอนกลองเดี๋ยวจะพาไปดูร้อนร้อนร้อนพี่น้องร้อนสารชาอยู่เมื่อกี้ครับ